คุณผู้ชมครับไปตามเรื่องนี้นะฮะหมุดปริศนาที่ดินสปก.โคราชนะครับเกิดอะไรขึ้นคือมันมีการแบ่งแนวพื้นที่กันอยู่แล้วชัดเจนระหว่างพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับที่ดินทำกินของชาวบ้านคือมันเคยมีการแบ่งแต่อยู่มาวันหนึ่งมีหมุดสปก.เข้าไปปักอยู่แล้วหมุดนั้นก็ต้องสงสัยว่ามันลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาตินี่ตรงนี้มันเป็นป่าไม่ได้จะมาเป็นที่ดินสปก.ให้ทำกินได้ยังไงเดี๋ยวจะไปกระทบกับการถูกถอดออกเป็นมรดกโลกหรือเปล่าคนเขาก็ห่วงเรื่องนั้นเพราะมีคนเขาก็ไปร้องเรียนตรงนี้เหมือนกันไปยื่นหนังสือกันนะฮะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อันนี้ก็เป็นภาพก่อนหน้านี้ที่เขาลงพื้นที่กันไปดูตรงหมุดสิใครปักเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะวันนี้ครับนายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้นายวิณโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาสปก.มีหนังสือด่วนที่สุดสั่งให้เจ้าหน้าที่สปก.โคราช6คนหยุดปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทันทีแล้วก็ให้มารายงานตัวที่ส่วนกลางฮะเพื่อให้การดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะแล้วก็6เจ้าหน้าที่ที่ว่าเนี่ยพอเราไปไล่รายชื่อดูเนี่ยก็ได้มาที่เป็นชื่อชัดๆเนี่ย3ชื่อ1คือนายอัครเดชคนนี้เป็นปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมา2นายวัฒวี3นางปริยาพรแล้วก็อีก3ชื่อเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับรองลงมาว่าอย่างนั้นนะฮะโดยคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่ตั้งขึ้นนะครับมีกรอบระยะเวลาการดำเนินงานเนี่ย30 วันหากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงเจ้าหน้าที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับชาวบ้านหรือนายทุนไม่เป็นไปตามระเบียบเนี่ยก็จะตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงทันทีและจะดำเนินคดีตามมาตรา157อย่างเด็ดขาดนะครับยืนยันว่าเรื่องนี้จะเอาจริงไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนสำหรับกรณีดังกล่าวนี้นะครับหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่เรามีการนำเสนอข่าวเนี่ยเกิดข้อพิพาทเรื่องหลักหมุดนิรนามสปก.รุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณบ้านเหวปลากั้งหมู่ที่10ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในแผนที่เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะคือเขามีการขีดเส้นวางแนวกันไว้ละแล้วมันมีหมุดเนี่ยไอ้ตรงเขียวๆอ่ะคือหมุดปริศนา7หมุดไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนี่ฮะกระทั่งเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาย้อนไปนะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่มาร่วม2กระทรวงแล้วก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธานขณะที่การตรวจสอบจากกรมแผนที่ทหารที่ใช้แผนที่1 ต่อ 4,000 ของโครงการ One Map เข้าตรวจสอบที่ดินคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน2 สัปดาห์นี้แล้วก็เมื่อเช้านี้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวในที่ประชุมครม.ว่าเดี๋ยวจะเชิญร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเนี่ยมาหารือร่วมกันนะครับเพราะปัญหาแนวเขตที่มันทับซ้อนกรณีหลักหมุดนิรนามที่เขาใหญ่เนื่องจากมีปัญหาทับซ้อนกันถึง3หน่วยงานกรมป่าไม้กรมอุทยานและสปก.ก็จะเกี่ยวข้อง3หน่วยงานแต่ว่าเกี่ยวกับ2กระทรวงกรมอุทยานแห่งชาตินะครับนายอัธพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มีการสั่งการให้สแกนหลักหมุดสปก.ที่อาจโผล่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในจุดอื่นๆด้วยอันนี้ก็น่าคิดใช่ไหมนอกจากตรงนี้เนี่ยที่เป็นปริศนาแล้วมีที่อื่นอีกไหมเนี่ยรวมทั้งพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศด้วยสำหรับบริเวณที่พบข้อพิพาทหมุดสปก.ที่มีการจับกุมกันนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่6 มกราคมต้นปีที่ผ่านมาอยู่บนเนื้อที่ประมาณ3 ไร่ซึ่งพบหมุดสปก.จำนวน7หมุดที่เราให้ดูแผนที่เมื่อกี้มันมี7หมุดและมีการรื้อถอนออกแล้วขณะที่ยังพบรอบๆเนี่ยพื้นที่เนี่ยนะฮะที่จุดนี้ก็มีหลักหมุดสปก.นิรนามอีก41จุดรวม72 ไร่ไม่ใช่มีแค่นี้ไงแต่ที่ดำเนินคดีที่ว่าต้องให้ถอนออกเนี่ยตรงเนี้ย7หมุด
อืมทีนี้เนี่ยก็มีความเห็นจากดร.ปลอดประสบสุรสวดีนะคะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินและสิ่งแวดล้อมพรรคเพื่อไทยก็โพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีข้าราชการหลายคนนะมาขอร้องให้ผมเขียนอธิบายหน่อยเพราะว่าผมเองเนี่ยเคยเป็นทั้งอธิบดีกรมป่าไม้กรมอุทยานเลขาธิการสปก.ต่อเนื่องแล้วก็เป็นคนพัฒนาด้วยแต่ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะยกเอาคำแถลงของคุณมาโนชการพนักงานอดีตหัวหน้าอุทยานเขาใหญ่อะค่ะบอกว่าขอยืมคำแถลงของคุณมาโนชมาใช้หน่อยแล้วกันซึ่งเราก็ได้มีการทำกราฟิกมาให้นะคะคำพูดของคุณมาโนชที่เคยแถลงไว้เนี่ยก็คือบอกว่าปฐมเหตุสปก4-01เกิดขึ้นโดยรัฐมนตรีเกษตรได้สั่งการให้กรมป่าไม้มอบพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้สปกเพื่อออกสปก4-01กรมป่าไม้จำเป็นต้องมอบพื้นที่ป่าให้สปกแต่มีเงื่อนไขป่าไม้ที่มีสภาพป่าและพื้นที่ต้นน้ำให้สปกคืนป่าและปลูกป่าทดแทนคืนให้กับกรมป่าไม้ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้น่าจะบันทึกอยู่ในที่กรมป่าไม้นะคะโดยที่ดร.ปลอดประสบก็เลยบอกว่าช่วงที่ผมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเขาใหญ่เนี่ยจากการที่ได้เริ่มทำงานที่อุทยานแห่งชาติก็ได้รับรู้ถึงปัญหาอุปสรรคเรื่องของแนวเขตอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ยมาตลอดอย่างเขาใหญ่เนี่ยก็มีพื้นที่สำคัญรอบแนวเขตอุทยานเหมือนกันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์จุดเด่นสำคัญอีกหลายแห่งที่ติดกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างเช่นเขาลูกช้างอันนี้ก็มีค้างคาวจำนวนมากเขาแผงม้ามีกระทิงเยอะแล้วก็ทำการสำรวจรังวัดแนวเขตเขาใหญ่ใหม่โดยยึดแนวเขตเดิมเพิ่มพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวจุดเด่นป่าที่สมบูรณ์ก็จนแล้วเสร็จแล้วก็นำเสนอให้ชุมชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียให้ความเห็นความชอบนะคะแล้วก็เป็นผลงานที่ทำสำเร็จไปแล้วแต่เสียดายที่ไม่ได้ดำเนินการต่อดร.ปลอดประสบเลยอธิบายต่อบอกว่าแต่เดิมเนี่ยการประกาศสปก4-01จะไม่มีปัญหาเพราะจะมีพระราชกฤษฎีกาเป็นรายแปลงแต่ภายหลังเองเนี่ยรวมถึงกรณีเขาใหญ่แล้วก็วังน้ำเขียวจะใช้วิธีประกาศทั้งอำเภอหรือหลายอำเภอด้วยซ้ำไปก็เลยต้องมีการสำรวจร่วมระหว่างกรมป่าไม้ของกรมอุทยานกับสปกก็คือต้องสำรวจร่วมก่อนจึงจะออกสปก4-01ให้ใครได้รวมถึงการปักหมุดแสดงเขตสปกในเขตป่าไม้โดยไม่หารือกันก่อนเนี่ยทำไม่ได้ซึ่งกรณีนี้ผมทำแนวเขตเป็นถนนไว้ให้แล้วหมุดสปกมันข้ามไปได้ยังไงแล้วก็ยังมีข้อตกลงกันอยู่ว่าหากยังเป็นป่าอยู่ทางสปกต้องคืนที่ให้กรมป่าไม้ซึ่งในสมัยผมก็ทำเป็นตัวอย่างไว้แต่พวกคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ผมดูแล้วเรื่องนี้เด็กช่างรังวัดนิติกรสปกพื้นที่ทำโดยพละการแถมชื่อคนได้สปกเนี่ย4-01อะค่ะก็ดูแปลกๆมีซ้ำกันคนที่ทำถูกต้องคือหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็คือนายชัยยาห้วยหงทองผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติคุณชัยวัฒน์อธิบดีอสคือกรมอุทยานแห่งชาตินะคะคุณอัธพลที่ยืนเคียงข้างลูกน้องและเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าสอบกันไปเนี่ยอาจมีคนผิดม.157ฐานปลอมแปลงเอกสารราชการรังวัดที่ดินและทำให้รัฐเนี่ยเสียหายซึ่งเคยมีกรณีมาแล้วทางใต้นะคะถึงขั้นไล่ออกกันเลยส่วนฝ่ายการเมืองก็อย่ายุ่งหักยุ่งแล้วก็ให้ถอยเสียเพราะเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะครับคือฟังจากที่คือคุณปลอดประสบสุรสวดีคือโพสต์ Facebook โดยยกเอาคำแถลงนะฮะของคุณมาโนชการพนักงานอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เขาเคยมีบันทึกนี้อยู่ที่กรมป่าไม้เอามาพูดแทนอีกทีหนึ่งซึ่งพอเราจับประเด็นออกมาเนี่ยจะเห็นว่าที่คุณมาโนชเคยบันทึกเอาไว้เขาบอกว่าเขาเคยทำแนวเขตเป็นถนนให้แล้วหมุดสปกเนี่ยมันข้ามไปได้ยังไงเอาที่เป็นแผนที่ขึ้นมาฮะหมุดสปกมันข้ามไปได้ยังไงแล้วข้อตกลงที่เขาคุยกันเรื่องนี้นะฮะหากยังเป็นป่าอยู่เอาอย่างนี้คือวันนี้ถ้าหมุดสปกเนี่ยมันข้ามไปละแล้วพื้นที่เนี้ยมันยังเป็นป่าอยู่ก็ต้องคืนสปกก็ต้องคืนให้กรมป่าไม้นะหมายความว่าก็ไปออกโฉนดสปกไม่ได้อยู่ดีเนี่ยคุณมาโนชบอกว่าอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าในสมัยผมทำเป็นตัวอย่างเอาไว้ให้แล้วแต่พวกคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้โอ้โหถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนพื้นที่ตรงนี้ไร่ละ30 ล้านป่ะคะขอกินมาสัก2 ไร่ได้ไหมล่ะเนี่ยแบ่งมาหน่อยได้ไหมแต่ว่าแน่นอนแล้วฮะมันมีข้อพิรุธแล้วก็อย่างที่คุณปลอดประสบตั้งข้อสังเกตได้ว่าเดี๋ยวต้องมีคนผิด157เราในฐานะคนดูข่าวคนอ่านข่าวเราก็คิดว่ามันก็ต้องมีคนผิดใช่ถ้าผลการสอบสวนออกมาว่าเจ้าหน้าที่6 คนนั้นที่ถูกเด้งไปเนี่ยนะฮะ
มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่แล้วฮะว่าไปออกเอกสารสปกได้ยังไงเออ